จริงมันในฝันเลยนะที่ศิลปินทุกคนนะต้องการที่จะพกอุปกรณ์ไม่ต้องมากชิ้นอะไปทำงานนอกสถานที่ได้งานชิ้นนี้ผมร่างแล้วก็สเก็ตในโปรแกรม Procreate นะครับแล้วก็ Export ออกไปเป็นไฟล์ Photoshop แล้วค่อยนำไปทำต่อในคอมพิวเตอร์นะครับ